สวัสดีทุกท่านวันนี้พบกับคลิปหน่วยคุยขยะในคลิปนี้เป็นถาดพลาสติกครับถาดพลาสติกซึ่งไม่ได้ใช้งานแล้วคือจะมีตำหนิตรงนี้นะครับผมมันเป็นถาดที่มีตำหนิครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของชั้นวางใส่ขาเข้าไปครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากถาดพลาสติกที่ไม่ได้